ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ครับพวกผมยิ้มที่ชั้นหลังเราจะมาเล่นเกมแมคครับกว่าเดิมวันนี้พิเศษหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมาแกล้งน้องจะเฟลหรือไม่เฟลจะผ่านหรือไม่ผ่านไปดูกันตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างนะครับน้องผมอยู่ข้างบนก็ผมมีบ้านสองผมเป็นบ้านสองชั้นตอนนี้น้องผมอยู่ในห้องเดี๋ยวไปเจอกันครับกำลังตั้งบ้านอยู่ใกล้ๆนี่อยู่แล้วเป็นบ้านเหมือนบ้านเขาเป็นบ้านเล็กๆอ๋ออะไรพี่เข้าไปด้วยนะยังก็แบบส่วนตัวพี่ได้เลยอยู่ไหนวะ ๆยังตามต้นไม้ที่ตัดกันละกันเดี๋ยวพี่กำลังไปโอเคเดี๋ยวเจอกันแต่ก็ทานก่อนนะเอาบอกสไลเกอร์บ้านอีกนะเขามีขวานสองอันอยู่ในกล่องเอาอันไหนก็ได้โอเคเดี๋ยวพี่ขออันนึงโอเคน้องติดกับเลยนะเฮ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงกูตกเนี้ยขึ้นไปมันมีทางขึ้นให้นี่ไงขึ้นได้แล้วเฮ้ยจุ๊บแล้วแม่งเสือกตกอีกแล้วทำไมกูตกกลางได้เลยนะเอ้ยจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับ มีสติ๊ก4โอ้ยจะมืดแล้วมีอะไรนะจะมืดแล้วอ่ะทำไมมันเปิดใส่กล่องไม่ได้นี่โดนแน่นอนโดนจ้างไหนวะเกะพิมพ์ในตัวเองมีอะไรมั่งอ่ะมีที่ขุดที่แอ็กกะกะอ๋อโอ้แล้วมันจะตอบเขาได้เอ็มทำไมอะไรแล้วเป็นอย่างนี้เลยหนูบอกไม่ให้เขาแบบไม่ให้เขาแบบไม่เป็นงั้นเขาไว้มันก็แกล้งน้อง ได้แล้วครับยูเย้ยูวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปกันไปแล้วดีนะครับแม่เพื่อนขาจริงๆเขาไปเจอดาบสวัสดิ์ทุกฟิวตายวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็ขอไปแบบนี้ก่อนสวัสดีครับ